ที่นี่แล้วกันอาจารย์ช่วยอธิบายสุนนะการอาซานในเวลาที่มีฝนตกพายุแรงประโยคที่ว่าซอลลูฟีบูยูติกุมใช้อย่างไงครับนี่ไปฟังจากไหนมาคือ ปกติเนี่ย ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลาลจะทำหน้าที่เป็นมุอัซซินและอีกคนหนึ่งก็คืออับดุลลอฮ์อิบนิมักตูมที่เป็นคนตาบอดซอฮาบะห์ที่ตาบอดทั้งสองข้างแต่นี้โดยส่วนใหญ่แล้วจะบิลาลจะทำหน้าที่ในการแจ้งเวลาละหมาดเวลาที่ข้อบัญญัติของการอาซานประทานลงมาเนี่ยคนนู้นก็อยากจะรับหน้าที่คนนี้ก็อยากจะรับหน้าที่นบีบอกไม่ไปเรียกบิลาลมาฟาฮัวอันดาซาตันมินกะเพราะว่าบิลาลเป็นคนที่เสียงก้องเสียงกังวานมากกว่าเจ้างั้นนบีจะเลือกใช้คนเนี่ยเลือกใช้คนที่เหมาะสมกับงานไม่ได้ดูที่หน้าตาไม่ได้ดูที่ฐานะไม่ได้ดูที่อะไรดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาทำได้ไหมเหมาะสมไหมแต่นี้การอาซานเนี่ยไม่ใช่เกิดจากความคิดของใครมันเกิดจากสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ในยุคแรกๆคนโน้นก็เสนอให้ใช้กระดิ่งใช้กองใช้ระฆังใช้อะไรแต่ใช้อะไรนบีก็ไม่เอาจนกระทั่งในหมู่ซอฮาบะห์เนี่ยแต่ละคนได้ฝันแล้วก็เอามาเล่าให้นบีฟังพอฝันแล้วมาเล่าให้นบีฟังแล้วมันเป็นบทบัญญัติของศาสนาเลยมันไม่เป็นแล้วมันเป็นตรงไหนล่ะเป็นตรงที่นบีให้การยอมรับเขาเรียกว่าสุนนะตักรีรียะตรงที่นบีให้การยอมรับเพราะงั้นในเรื่องของการอาซานคือการเรียกร้องประกาศซึ่งบิลาลทำหน้าที่นอกจากบิลาลทำหน้าที่แล้วถามว่าเกี่ยวกับคนที่ไม่ได้อาซานด้วยไหมเกี่ยวข้องกันเพราะอันเนื่องมาจากนบีบอกว่าอิซาซามิอะตุมุนนิดาอะเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ยินการอาซานได้ยินเสียงอาซานฟะกูลูมิสลามายะกูลุลมุอัซซินุพวกเจ้าจงกล่าวตามเหมือนอย่างที่คนอาซานเขากล่าวเพราะงั้นเขากล่าวว่าไงอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรได้ยินไหมได้ยินก็ว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺก็ว่าเขาคนอาซานว่าไงก็ว่าไปแต่นี้ในช่วงของคำอาซานเนี่ยนอกจากการประกาศอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็อะไรชัดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช่ไหมแล้วก็อะไรอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ใช่ไหมว่าฮัยยะอัลัสศอลาแปลว่าอะไรเรียกให้มาละหมาดเรียกให้มาละหมาดเรื่องของการละหมาดที่มัสยิดเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนส่งเสริมอย่างแรงถึงขนาดบางครั้งนี่ท่านนบีถึงบอกว่าฉันจะใช้ให้คนหนึ่งเป็นอิหม่ามนำละหมาดแล้วฉันกับซอฮาบะห์อีกส่วนหนึ่งจะไปรวมฟืนเอาไปเผาบ้านไอ้คนที่มันไม่มาละหมาดที่มัสยิดแต่ฮุกมเผาไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆแต่นบีพูดในเชิงประนามหมายว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะเผาบ้านทิ้งไงทำนองเนี้ยนะเพราะงั้นในยุคของนบีเนี่ยเขาอาซานเรียกให้มาละหมาดแล้วก็มากันไหมเรียกแล้วมาไหมมาพอได้เวลาก็มาละหมาดเสร็จแล้วก็กลับได้เวลาก็มาละหมาดเสร็จแล้วก็กลับนั่นคือภาวะในยามปกติแต่ในยามที่มีฝนมีพายุลมกันโชกซอฮาบะห์พอละหมาดเสร็จกับนบีที่สุเราทำไงวะเนี่ยนบีเห็นฝนมันตั้งเขาทะมึนมาแล้วตกแน่สมมุติว่าวะกะเร็บผมมักกะเร็บนี่มามืดมาเลยตกแน่นบีทำไงนบีนำละหมาดที่มัสยิดสมมติละหมาดมักกะเร็บเสร็จนบีบอกบิลาลอิกอมะนบีละหมาดอีซารวมเลย
ละหมาดอิชารวมแล้วเสร็จแล้วบ้านใครบ้านมัน เพราะอย่างเงี้ยอิหม่ามต้องประเมินสถานการณ์ถ้าสมมุติละหมาดมักริบเสร็จแล้วกลับไปบ้านพอมานี่มาแน่แล้วพายุมาโครมใหญ่แล้วพอโครมใหญ่พอได้เวลาอิชาจะมากันไงเนี่ยต้องลุยฝนมาใช่ไหมเพราะงั้นถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยอิหมัมนะอิหมัมต้องตัดสินใจนะพอมาแล้วพายุมาแล้วพอมักริบแล้วเพราะงั้นอีกอมาละหมาดอิชาเลยแล้วบ้านใครบ้านมันทำได้ไหมทำได้ไหมไม่ใช่ในยามปกตินะในยามที่มันมีเหตุอย่างนี้นะหรือพอละหมาดมักริบเสร็จแล้วพอกลับไปบ้านมันลงตูมแล้วจะมากันไงในขณะที่บิลาลอาซานฮัยยะอัลศอลามาละหมาดกันเร็วนบีบอกบิลาลอย่าอาซานอย่างนี้คือไม่ต้องเรียกมาสุเราถ้ามานี่ต้องลุยมานะต้องฝ่าพายุมานะเพราะงั้นนบีบอกบิลาลเอานี้ซอลลูฟีบุยูติกุมแปลว่าอะไรพวกเจ้าละหมาดกันที่บ้านนะมันนั้นยังไงอันนี้พวกเราก็ไม่รู้ภาษาให้มุอัซซินเขาอาซานซอลลูฟีบุยูติกุมแล้วจะแปลว่าอะไรวะอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยนบีบอกบิลาลไม่ต้องมาละหมาดกันที่บ้านบิลาลอาจารย์ไม่ต้องมาไม่ต้องลุยพายุไม่ต้องลุยฝนกันมาละหมาดกันที่บ้านนี่ในสภาวะที่เกิดเหตุใช่ไหมถ้าสมมุติว่าละหมาดมักริบอยู่ฝนมันตั้งเขามามืดเลยอิกอมะละหมาดอิชาเลยแล้วแยกย้ายหรือสมมุติละหมาดมักริบมันยังไม่มีมันยังปกติอยู่พอละหมาดมักพอกลับไปบ้านฝนมันมาพายุมันมาทำไงมาละหมาดกันนะแล้วใครจะมาล่ะเนี่ยจะมากันไหมล่ะฮัยยะอัลศอลาขนาดไม่มีพายุเนี่ยยังไม่มากันเลยมีฝนไม่มีพายุก็ยังร่อยหรอกันเลยแล้วถ้ามีพายุมีฝนแล้วจะมากันไหมแล้วใครจะใช้แล้วใครจะเข้าใจปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละมันต้องแปลไทยด้วยไหมแทนคำว่าฮัยยะอัลศอลาฮัยยะอัลศอลาน่ะมาละหมาดกันนะนบีบอกบิลาลไม่ต้องให้มาอันนี้ละหมาดที่บ้านนะไม่ต้องฮัยยะอัลศอลาอันนี้แทนเพราะนี้บ้านเราจะยังไงแล้วเขาจะแปลกันรู้ไหมล่ะตามชาวบ้านเนี่ยแปลรู้ไหมล่ะสมมุติว่าฝนมันลงแรงก็ได้เวลามุอัซซินกับอาซานซอลลูฟีบุยูติกุมแล้วมันรู้ไหมก็ไม่รู้เราบังผิดอีกแล้วไงแล้วไม่เข้าใจกันก็อิหม่ามดูสถานการณ์ถ้าสมมติว่ามันครึ้มมาแล้วกะว่ามันตกแน่แล้วก็อย่างมักริบกับอิชาเวลามันใกล้กันเพราะงั้นหมัดมักริบเสร็จอิกอมะยะเมาะเขาเรียกยะเมาะตักดีมเอาอิชามาทำในเวลามักริบในยามที่มันมีเหตุเอาได้เลย